สวัสดีครับก้าวคนเมืองวันนี้เนี่ยฝนตกแบบนี้อย่างผมเนี่ยเป็นคนเมืองถูกไหมชีวิตแบบคนเมืองอย่างเราเนี่ยฝนตกแบบนี้ก็จะออกไปไหนไม่ได้ปกติก็ต้องไปเที่ยวห้างใช่ปะแต่ว่าจะมีกิจกรรมอยู่อย่างหนึ่งที่เราสามารถทำที่บ้านได้เรียกว่าคนที่แบบคนเมืองทุกคนจะต้องเคยทำคนที่ชิคคูลอย่างพวกเราเนี่ยจะต้องเคยทำแล้วมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรกิจกรรมวันนี้ก็คือกินบะคกลกใส่น้ำตาครับอันนี้คือคนเมืองทุกคนจะต้องเคยกินถูกไหมครับบะคกลกขอเสนอภาษาเหนือแล้วคำบะคกลกก็คือเสาวรสหรือว่ากระทงลกนั่นเองซึ่งยังไงวิธีกินก็คือไม่ยากก่อนอื่นต้องมีภาชนะนะฮะหั่นต้องมีช้อนด้วยต้องมีช้อนช่วงเนี้ยจริงๆเลยได้ยินเสียงเลยข้างนอกกำลังฝนตกอยู่ฝนตกแตกตกว่าตกมาทักขโมสังโคฝนตกติ๊กตกควันค่ำหมูตกเองแล้วมาเหลือเนาะตกจะกินบะคกลกดีกว่าครับหั่นบะคกลกของเราบะคกลกมันสดออกมานะฮะมันยังไม่เน่าเลยฮะแล้วมันเน่าแล้วมันมีแมงด้วยบะคกลกของเราเหมือนจะมีไม่เป็นไรอันนี้ดูเหมือนจะกินไม่ได้เราเอาอันใหม่ดีกว่าเหนียวขนาดครับมันเหนียวแต๊ะเลยครับทีนี้ว่ะหลังจากนี้เราก็เอาเนื้อมันลงไปถูกไหมนี่แปะอุ่นน้ำเยอะมากคือมาคกลกนี่แบบว่าเป็นของกินมื้อดึกหรือว่ามื้อไหนก็ได้แต่ว่าแคลอรี่มันเยอะมากเลยนะเป็นผลไม้ที่ว่าแคลอรี่อลังมากนี่เราก็ยีมาหน่อยให้มันแบบหลุดออกจากกันจะได้กินได้ง่ายเห็นไหมขั้นตอนต่อไปถอกน้ำตาลลงไปนะฮะต้องเรียกว่าถอกต้องใส่ดักๆหน่อยได้มีรสมีชาตินะครับแต่สักจอนหนึ่งอบเกินลงไปเดี๋ยวจะเป็นโรคไตเนาะไปปากกับท้องบานหนึ่งกรัมนี่เนาะใครจะใส่ผงวิเศษก็ใส่ได้ต้องใส่น้ำตาลนะครับถ้าถอกน้ำตาลนี่คือผิดมากต่อไปก็คือใส่พริกเราจะใส่แค่2อย่างก็คือพริกกับน้ำตาลพริกได้ใส่ลงไปชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปเยอะๆเลยแล้วทีนี้ก็คนให้เข้ากันเรามาชิมกันดีกว่าเดี๋ยวมันจะเค็มไปไหมเผ็ดอีกนิดนึงยี่ห้อนี้มันจะแบบไม่เค็มมากเราจะใส่กับช้อนได้เลยจริงๆแต่ว่าบางยี่ห้อมันจะเค็มแล้วยี่ห้อนี้มันไม่เค็มมากอะถ้าเค็มจะดีมากนี่ดูสักหน่อยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับที่ถูกต้องนี่ก็กินนี่นะครับกิจกรรมที่คนเมืองอย่างเราไม่ควรพลาดอยากมีชีวิตหรูชิคๆแนะนำกิจกรรมของคนเมืองวันนี้กินบะคกลกสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับไว้มาเจอกันวันอื่นกิจกรรมเมืองของเราโอเคบ๊ายบาย